จะกินกันแบบเนี้ยจะห้ามได้ยังไงไม่ให้เขาเจอเอาไว้เก่งขนาดนี้ไม่รักเธอได้ไงเพราะเธอเป็นจริงหนึ่งของใจฉันถ้าพูดถึงร้านขายของชำนึกถึงไอติมค่ะเมื่อก่อนก็จะขอเงินแบบอากงเนี้ย5 บาท 10 บาทไปซื้อไอติมแล้วก็บางทีก็แบบเป็นถ้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามากินแบ่งกันน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดถึงร้านขายของชำนึกถึงอะไรหนูนึกถึงถุงหิ้วถุงใส่หิ้วที่แบบเอาไว้ใส่ของเพราะว่าแม่เคยเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะแล้วก็อยู่ในตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็จะคุ้นเคยกับร้านชำเป็นพิเศษแล้วแม่ชอบแบบให้ไปซื้อทั้งแบบถุงที่เขาใส่แกงกับถุงหิ้วค่ะพูดถึงร้านชำเหรอตอนเด็กๆหนูชอบไปซื้อขนมที่มันเป็นแบบผงโกโก้แล้วมันก็จะแบบใส่ถ้วยแบบสีอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่หนูนึกถึงจะได้ซื้อเวลาที่แบบไปเที่ยวบ้านคุณป้าอะไรอย่างงี้ค่ะขนมห่อละ5 บาทเพราะว่าเด็กๆจะชอบแบบซื้อมากินที่บ้านเนี่ยจะเป็นขายสินค้าอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะแบบได้ค่าขนมจากแบบคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดเก๊เอาเงินให้ใช่ไปซื้อถ้านึกถึงร้านขายของชำใช่ไหมคะจริงๆนึกถึงอะไรนึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กค่ะน้ำอัดลมที่ใส่ถุงแล้วมีหลอดที่ถืออย่างนี้แล้วก็กินบอกอายุป่ะพลอยนึกถึงพวกลูกอมยาดมอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าเวลาเราไปโรงเรียนเนาะมันก็จะมีร้านขายของชำอยู่ข้างหน้าเราก็จะแวะซื้อแบบของพวกนี้เข้ามาในโรงเรียนก็จะเป็น2 อย่างนี้ที่นึกถึงค่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องราวในวันนั้นมันจะทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปลาออกตอนอายุจะ30เนี่ยนะป้าหนูจะกลับมาทำร้านชำต่อจากป้านะทำไมตรงนี้นี่เธอชื่ออะไรอ่ะปุ๋งคุณวานนะคะก็เป็นลูกสาวเจ้าของร้านชำแต่ว่านางทำงานประจำอยู่เราก็มีเหตุบางอย่างทำให้ออกมาและเป็นช่วงที่คุณพ่อเสียไปเหมือนกันค่ะก็เลยกลับมาสืบทอดธุรกิจแล้วคุณวานนะคะก็เจอปัญหาต่างๆมากมายเข้ามารุมเร้าตัวแมวน้ำเองก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในการมาแก้ไขปัญหาเพราะว่าแมวน้ำเป็นแมวน้ำสวิตในชุมชนแห่งนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแมวน้ำทำได้ทุกอย่างเราก็เลยมาซ่อมใจซ่อมปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณวานค่ะฉันซื้อ30 บาทนะแต่ที่ให้มาเนี่ยมันน้อยกว่าปกติมากนะอ้าวไม่จ่ายเงินเหรอพี่กุ้งลงบินไว้เลยมาทำร้านแทนพ่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอสมัยตะยุทธอยู่เนี่ยไม่เห็นจะมีเรื่องแบบนี้เลยโรงเรียนเจอคนแถวนี้ว่ะในคุณวานร้านชำหนูรับบทเป็นคุณวานค่ะเจ้าของร้านชำค่ะเขาจะมีความที่แบบไม่ชอบการถูกเอาเปรียบเขาเป็นคนที่หนักแน่นเรื่องการทำงานคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาเจ้านายวินเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยกดดันแบบพูดคำจาแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องสู้แทนเพื่อนคนนี้ค่ะคุณวานเนี่ยเขาเป็นแบบพี่สาวเลยพี่สาวที่มีลักษณะค่อนข้างโตมีความพูดนิ่งๆนิดนึงแต่ว่ามีความสุภาพอยู่แต่หนูชอบเคมีที่เขาอยู่กับแมวน้ำมากๆมันรู้สึกเหมือนแบบเป็นพี่สาวคนสวยที่มีความแบบปากไม่ตรงกับใจคือชอบเก็บอาการแต่ว่าพออยู่กับแมวน้ำเขาก็จะมีความแบบแอบหลุดนิดนึงเพราะว่าแมวน้ำก็จะทำให้เขาแบบหลุดยิ้มออกมาได้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่แบบน่ารักค่ะคุณวานในเรื่องใช่ไหมคะจะมีความมาชัวร์มีความแบบนิ่งๆเวลาเราแย่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็นิ่งใส่มีความให้สงสัยว่าแบบเฮ้ยคิดหรือเปล่านะชอบหรือเปล่านะอะไรเงี้ยดูเดายากดูเป็นคนแบบปกปิดในใจแต่ว่าหัวใจเต้นแรงมากอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นคนสู้ชีวิตเผชิญหน้ากับปัญหาดีซึ่งแบบหนึ่งในนั้นเราก็มีแมวน้ำไงค่ะที่แบบเป็นคนซัพพอร์ตของเขาอย่างดีอันนี้ก็จริงไม่เถียงเลยAMC โกริวะจูเนอิโกโออิโจacting ดีเลยแต่ว่าผมก็นั่นแหละเรื่องจำภาษาอีกเดียวแค่เรื่องจำภาษาความยากของบทบาทนี้หนูคิดว่าต่อให้คุณวานจะอายุเท่าหนูยังจะมีความคิดบางอย่างของคุณวานที่ทำให้หนูยังมีความเครียดอยู่มันจะมีบางซีนที่แบบเฮ้ยคุณวานสู้มากเลยนะแต่ในใจจริงๆเขากลัวอยู่
หนูว่ามันเป็นอะไรที่หนูทรมานมาก เพราะว่ามันทั้งอึดอัดทั้งหลายอย่างมันบีบแน่นมากเลยค่ะ ตรงนี้ที่หนูรู้สึกว่ามันยากสำหรับตัวหนูในเวอร์ชันคุณวาน พี่มิวกับบทบาทนี้เหรอ อะไรใหม่ๆ เป็นคนที่แบบนิ่งขึ้น แต่พูดเยอะนะคะบทยาวมาก บทยาว บทยาวมากแต่พูดเยอะแต่มีความแบบนิ่งขึ้น พี่มิวกับบทบาทคุณวานเหรอเขาก็มีความแบบค่อนข้างคล้ายกันแหละกับคุณวานคือเขาเป็นคนที่แบบ nice กับทุกคนแต่ก็จะมีมุมที่แบบว่าบ้องนิดนึง นี่เธอชื่ออะไรอ่ะ แมวน้ จ้า ำแมวน้ จ้า แมวน้ แมวน้ำเซอร์วิสมาแล้วจ้า ำ เฮ้ย เก่งนี่เรา จิบถ้าเกิดว่ามีอะไรเสียคุณวานเรียกใช้เราได้เลยนะคะ สุดที่รัก ในเรื่องคุณวานร้านชำเลิฟรับบทเป็นแมวน้ำค่ะ แมวน้ำก็จะเป็นคนที่แบบเป็นแมวน้ำเซอร์วิสทำได้ทุกอย่างซ่อมได้ทุกอย่าง เป็นอาจารย์ด้วย เป็นครูด้วย แบบครูสอนการบ้านเด็ก คนซ่อมไฟ คนซ่อมเครื่องซักผ้า แล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยคุณวาน แมวน้ำก็จะมีความแบบซัพพอร์ตใส่ลุย สู้หมดทุกงานทำงานแบบอะไรก็ได้ที่แบบว่าสามารถช่วยผู้คนได้ แล้วก็มีความเปิดเผย แล้วก็มองโลกในแง่บวกค่ะ แมวน้ำเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่นมุทะลุมากๆ จะทำอะไรเขาจะตั้งใจทำเช่นการไปจีบพี่สาวร้านชำอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งใจมาก รีบจีบเขาให้ติดแล้วก็ขอเขาเป็นแฟนให้ได้แล้วคอยดู ถ้าในฐานะเพื่อนก็เป็นคนที่สามารถรับฟังปัญหาของทุกๆคนได้แล้วก็พร้อมจะแบบช่วยเหลือพร้อมที่จะแบบอบอุ้มทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แมวน้ำในเรื่องที่เราเข้าบทกับแมวน้ำมาม่านมุกจะรู้สึกว่าแมวน้ำเป็นคนที่พยายามจะประคับประคองทุกสถานการณ์ให้มันดีอยู่เสมอพยายามแบบสมมติมีสถานการณ์ที่แย่ก็จะไม่ทำให้มันแย่ลงพยายามทำให้ทุกคนโอเคทุกคนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกงหนัก แมวน้ำจะมีเป็น2บุคลิกในพาร์ทของที่เป็นคุณครู คุณครูก็จะแบบใส่เลเซอร์ใส่เชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยแต่แมวน้ำก็จะใส่อะไรที่มันธรรมะทะแมงปั่นจักรยานไปทำเซอร์วิสได้ซ่อมไฟได้ปีนอะไรอย่างงี้ได้ ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น2พาร์ทที่แบบดูโตไปเลย แต่ก็ยังน่ารักอยู่กับอีกอันหนึ่งคือน่ารักไปเลย แต่ว่าธรรมะทะแมงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความเป็นอาจารย์ที่ดูภูมิฐาน แล้วก็มีความเป็นที่รักของเด็กๆนะหนูว่าแบบว่าไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ดุไม่ได้เป็นอาจารย์ที่โหดแต่ก็เป็นอาจารย์ที่เด็กยังแบบเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเล่นเดียว เฮ้ย ทำไมเลย รู้สึกก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันเป็นวัยใหม่ๆที่เลิฟไม่เคยเล่นมาก่อนก็คือวัยที่เรียนจบแล้วแล้วเป็นอาจารย์อีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าผู้ใหญ่เห็นเราแบบเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยได้มีโอกาสลองทำอะไรใหม่ๆเพราะว่าทั้งชีวิตของการแบบเป็นนักแสดงอะไม่เคยเรียนจบเลยไม่มหาลัยก็นักเรียนแต่อันนี้คือเรียนจบแล้วก็เป็นครูเขาอีกก็รู้สึกว่าขอบคุณมากที่เห็นว่าหนูโตแล้วหนู25แล้วอะไรเงี้ยสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน สวัสดีครับ เราแค่รู้สึกว่าแมวน้ำเป็นคนที่ใช้ใจในการดำเนินชีวิตอะแต่เลิฟเป็นคนที่ใช้สมองในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบแมวน้ำทำทุกอย่างด้วยใจก่อนแต่ว่าจริงๆแมวน้ำก็มีปมลึกๆในใจเหมือนกันที่แบบค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟอะไรอย่างเงี้ยความเหมือนเหรอความเหมือนน่าจะทำอะไรหลายอย่างเป็นฟิล10 มือทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนสดใสกล้าคิดกล้าทำแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากช่วยเหลือรู้สึกว่าแมวน้ำเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็แบบเหมือนเวลาเพื่อนมีอะไรอยากให้ช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอยากช่วยแบบช่วยได้นะอะไรเงี้ยค่ะรับคนส่งของซ่อมของบริการนู่นนี่นั่นอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายแมวน้ำทำได้หมดเลยค่ะ ความยากของตัวละครตัวนี้เหรอ
มีอีกหลายอย่างมากในหมวดหมู่ของแนวน้ำเซอร์วิสที่แบบไม่เคยทำเรียกว่าฝึกหน้ากองได้ปะฝึกทำสิ่งนั้นที่เราไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตอะคือใช้ความกล้ามากคือเราแบบกรีดไป1 ทีแล้วก็แบบทำอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลัวนั่นแหละรอดูนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าแมวน้ำเป็นอาจารย์ไม่เคยสอนใครมาก่อน แต่ว่าหนูต้องแบบสอนแบบนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเปิดโลกอะพี่เลิฟทำให้คาแรคเตอร์แมวน้ำมีความสดใสแบบไบรท์ขึ้นมามากๆคือในเรื่องแมวน้ำเขาเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านในชุมชนตรงนั้นมากๆทุกคนมีอะไรจะเรียกหาแบบแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูรู้สึกว่าพี่เลิฟก็ให้ความรู้สึกแบบนั้นในความแบบว่าถ้ามีอะไรอยากจะปรึกษาก็จะแบบพี่เลิฟอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามีความคล้ายเขาอยู่นะที่เขาจะมีความแบบจัดแจงค่อนข้างที่จะจัดแจงนิดนึงแล้วมีความแบบ energy ของเขาเริ่มตอนนี้น้องเลิฟเขาดูเริ่มเป็นคนมี energy มากขึ้นเหมือนเริ่มมีพลังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะแมวน้ำเหรออาจจะนิดนึงถือว่าน้องมี energy มากขึ้นค่ะก่อนจะกินขน